เลโก้ไม่เสียตังค์ไม่ได้หรอกมาใครบอกจะไม่ได้ทุกคนจำไม่ได้เลยเราจะพามาดูเต่าพูดดิพูดเดียวต้องไทยปั๊บมาเป็นตัวเลยพูดดังๆวันนี้มาดูเต่าเอาไปเดินมาเสมอครับมาเร็วนี่มันจับเขาเบาเย็นเลยเดี๋ยวมันดูข้างล่างดูกระจกไปดูห้องกระจกไปเร็วเอาชิ้นขึ้นไหนเร็วนี่เดินดูตรงกระจกนี่ค่อยๆเดินเดี๋ยวมาดูตรงกระจกเลยเร็วยืนตรงนี้รอก็มาลูกเรียกมาตรงนี้เอาไปแล้วเต่าจะมาอยู่ไหมมาถึงรอก่อนไปดูเต่าก่อนโอ้ยมันไปนู่นหมดแล้วมาแล้วดิมาดิจอดดูดิมายังนี่อะไรวะจีนมาเลยจีนเห็นปะเนี่ยจับเลยจับมาเหมือนของมือไหมเอ๊ะปังมันขึ้นมานี่สวัสดีมานี่ หน้ามันเนี่ยดูหน้ามัน เป็นเต่าทะเลไอ้จีนมันพองกหัวขึ้นมาก็เอ๋จีนนะจีนสวัสดีจีนไม่ถึงหรอหนูจะกระโดดทำไงไม่ผิดนี่นะอุ้มหน่อยไปแล้วอุ้ยชนไปแล้วมาแล้วนี่หนูมองฝั่งนี้ยังไง3 ตัวเลยชิ้นดูพี่ว่านับซิมีกี่ตัวอันเล็กเหรอไปแล้วจะไปทางนั้นมาอีกไหมน้องมาแล้วครับได้หมด